สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อนี้จะพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งบรรยากาศในการหาปลาครับปลาอยู่สาบานอยู่ของครับเพราะว่าน้ำมันแห้งเราจะพากันสาปลาครับวิดปลาหาปลากินสวยครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันนะครับวันนี้วันเสาร์ครับพี่น้องพอดีน้ำแห้งแล้วครับน้ำอยู่ในสามันแห้งก็จะพากันจับปลาครับสาปลาเอาปลาขึ้นครับน้ำขอดแห้งไปแล้วครับหน้าแรงนะครับก็ใส่วิธีแบบวิธีทินอีสานบ้านเฮานะครับจะสาโดยการใส่คูใส่มือวิดเอาครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเอาตมมาใส่คู่ติดนะเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้ขันคู่กลางแล้วครับขันคู่กลางเพื่อที่จะวิดน้ำสาน้ำมาทั้งปีครับพี่น้องน้ำแห้งหลายแล้วครับก็เลยสิสาพากันสาปลาครับวันนี้ครับปลาคอมีบ่คือพี่เด่นปลาคอปลาอีดุกพุ่นแล้วนี่กำลังขันคู่กลางครับพี่น้องกำลังขันคู่กลางเป็นแบบวิถีดั้งเดิมอีสานบ้านเฮานะครับสมัยตะก่อนก็ขันคู่สาสิแหละครับพี่น้องขันคู่เพื่อจะวิดน้ำจากฝั่งนั้นครับวิดน้ำจากฝั่งนั้นมาทั้งพี่อันนั้นโอ้ไปแล้วเต้นเลยตัวนึง ปลาอย่างบุญเลยปลานิ่นเตะปลาคอครับพี่น้องเจอปลาแล้วครับเมื่อกี้นี่อันนี้เป้งน้ำเพื่อที่เขามาให้น้ำมันไหลเขามาเพื่อที่ทำการสาครับโอ้น้ำแห้งไหลครับสาอยู่บ้านแล้วครับนี่ตะกี้มีขั้นโซ่มีขุมีถังมือวิดนะครับบางพื้นที่อาจจะมีใส่เครื่องคู่บูตาเครื่องสูบน้ำจากรถไถนาเดินตามอันนี้คือสมัยดังเดิมสมัยตะเกาแก่ตะกอนครับพี่น้องอันนี้คือสาปลาโดยการใส่มือครับใส่คูถังบิดขันเป็นคู่กลางแล้วก็บิดน้ำขึ้นมาเพื่อจะให้มันแห้งเท่านั้นครับเดี๋ยวจะไปบิดน้ำซอยพี่เคยก่อนครับบัดนี้ม้าก็เข้าดีแต่ม้าไหมโอ้คากินีวะเลยครับซาปลาซาจนกว่าจะแห้งปลาบูเจอแล้วครับปลาบูครับพี่น้องเมื่อกี้แลนเขาไปสดในหันละแลนเขาไปสดอยู่ในคู่น้ำได้แล้วครับปลาบูของเสียบครับพี่น้องเอ้ยนี่สุดยอดเลยตัวนี้เตือบเดี๋ยวสอมคู่น้ำไปบ่ายก่อนครับคู่ขาดคู่หัวสอมคู่จะบ่ายก่อนไหลอีกแล้วหนึ่งเอาปลาใส่เดี๋ยวไปบ่ายก่อนครับพี่น้องนี่บอกใส่ปลาไปผมเก็บปลาโอ้หลายอยู่นะพี่เดินปลาไงเอาไปนี่ก่อนอุ๊บโอ้ยืนอยู่หันละตัวละสวดสาดเลยเนี่ยปลาบูคือเตียนแห้งเลยไก่เลยครับพี่น้องแต่ว่าคู่มันขาดไปที่นี่ว่ามีหม่องสาไปเดี๋ยวสาท่านี้ยังบาดกันใกล้จะแห้งแล้วครับโอ้แลนมากพี่น้องคนน่ะแลนมากแบบไงได้ครับเห็นบ่ครับนวดเรียดอยู่เลยสุดยอดเลยฮะยังได้ฝงใส่กล่องข่อยบ่จับเลยอึ๊บเรียบร้อยอึ๊บนี่พี่น้องไงเป็นไงโอ้โหสุดยอดนอนเลียดมาได้ผุนครับเลียดแต่ผมมองหน้าฝายกันน้ำไปผุนเยี่ยมยอดเสร็จนะครับจับดิบครับใส่ครับไปใส่หลายอยู่ครับพี่น้องปลาหลายอยู่เป็นต้นรุ่นนี้แหละครับนี่อยู่แล้วครับพี่น้องไปบ่รอดขังไว้ให้ดีไปก่อนโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าไปได้ไส้แล้วมันมีทางของได้โอ้หลายโอ้ ใหญ่
อันนี้กำลังเริ่มสาอยู่ครับพี่น้องก็ทำการสาไปเรื่อยๆครับเป็นวิถีถิ่นหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ปัญญาชาวบ้านสมัยตะก่อนก็คือสาแบบนี้แหละครับพี่น้องก็มีขั้นโซ่ก็มีคูถังมีปิบนะครับเวียดนามหรือว่าสาน้ำหรือว่าเวียดนามประมาณนี้แหละครับพี่น้องสาไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำจะแห้งครับปางแล้ว ปางพี่เด่นคว้าตีคอหรือบัวเดี๋ยวสิลงไปซักซุ่มครับพี่น้องเข็งก็ดิพี่น้องเนี่ยนี่เลยโอ้โหมันคุณแล้วเข็งครับไปเข็งไงพี่น้อง
เลยอยู่แล้วพี่น้องชุบแล้วครับชุบแล้วเลยโอ้ยอดเลยพี่ติดซุ้มครับโอ้ดีนะครับดีนะครับเสร็จลิดกำลังงามไงโอ้ตะดอนดีกว่าแล้วพี่เด็กซุ้มครับเดี๋ยวได้ซุ้มครับเดี๋ยวได้ซุ้มโอ้ปลาไหลครับพี่น้องปลาไหลโอ้ปลาไหลครับได้หลายตัวแล้วครับเมื่อกี้พี่น้องนี่แต่บอกใหญ่เลยส่วนมากจะเป็นปลานิ่นใหญ่ครับหลังจากลงไปจับได้สาเมื่อกี้เนี่ยน้ำขนาดน้ำมันแหกได้พี่น้องอาศัยซุ่มสักเอาก็มีอาศัยซุ่มสักเอาจะเป็นพวกปลานิ่นปลาคอปลาบูปลาสลิดครับ
อันนี้พี่เคยกำลังสาน้ำบอกอีกน้อยครับพี่น้องสาน้ำมันลดอีกน้อยก่อนก็ค่อยจะไปจับอีกครับน้ำจะเต็มฟังสาแล้วครับแต่บัดนี้มันช่วงวิกฤตภัยแล้งฝนบ่ตกมามันก็เริ่มน้ำแห้งน้ำขอดแล้วครับบัดนี้ก็เลยพากันปั่นคู่สาอยู่ในสายของครับก็ได้ปลาสีหลายเติบอยู่ครับปลานิ่นแม่ห้าวพี่แล้วครับนี่ปลามือปลาสลิดปลาคอปลาบูนะครับสาไปน้ำจับไปน้ำสิไปสักซุ่มอีกคนครับพี่น้องบัดนี้ไปลงสักซุ่มอีกคนครับกินไก่ย่างเอาปลานี่ไปย่างไก่ย่างเอาปลานี่ไปย่างมันสดเนี่ยปลาจะสดเลยปลาบูยิ่งกันเลยปลาบูไอ้แก่แล้วปลาบูอ่ะสลิดครับสลิดหน่อยครับพี่น้องหลายตัวเยอะหลายตัวครับพี่น้องปลานิ่มครับพี่น้องปลานิ่มไม่ต้องบอกว่าจะแจ้งขึ้นบอกขึ้นอีกนะไม่เปลี่ยนตัวเลยต้องออกมันต้องเยอะต้องเยอะโอ้เฮ้ยพอครับพี่น้องจะพอ
ครับพี่น้องหินใหญ่ครับนี่ปะปอยี่พี่น้องโอ้สุดยอดมาเลยปะปอยี่ครับพี่น้องปะปอโอ้นี่ปลาสลิดโจโอ้ปะปอยี่ครับปลาบูปลาพี่ใหญ่ครับปลาพี่ใหญ่ปลาบูครับสุดยอดเลยมาเป็นตัวใหญ่เลยช้างปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่เลยนี่ครับช้างได้แล้วช้างปลาใหญ่เลยเอาไหมตัวใหญ่เลยเอาไหมตัวใหญ่เลยช้างเห็นไหมนี่เอาบ้างโอ้โหตัวใหญ่เลยเอามาเอาไปย่างไปฮะอะไรปลานิลเหรอตายแล้วโอ้เป็นเวลานี้วันนี้ใครเป็นเวลานี้กันแล้วบ้างเลยมานครับพี่น้องมานครับโอ้ช้างเอาไปช่อนใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นไหมครับสุดยอดเลยโอ้โหนี่จะสายอีกฝาดหนึ่งครับพี่น้องหลังจากล้มเมื่อกี้ล้มไปจับดิบครับอันนี้จะสายอีกฝาดหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวฝากไว้สักนิดก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมันบ้านแห้งอันนี้เป็นสาธิตการสาปลาจับดิบด้วยน้องน้ำซื้อครับเดี๋ยวขันมันแห้งอย่างน้อยก็เขาจะนั่นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนนะครับพี่น้องหลังจากไปสาปลาอยู่สาครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งผลงานตอนนี้จับเบิ้งได้ครับเดี๋ยวพี่น้องจับเบิ้งปันใดครับโอ้ปลาคอตัวนี้ไหมพ่อโลพี่เด่นโอ้โลกลัวพอนะสุดยอดเลยผมโอ้แน่นอนเลยครับอันนี้ถึงกับสาบ่แห้งได้ครับพี่น้องเนี่ยเพียงแต่ว่าไปย้อนสาเอามากินสวยซื้อกินสวยกินแรงซื้อแล้วพี่น้องบ้างนั้นไม่ได้วะเฮ้ยได้ไปเข้าโอ้ใหญ่เต๋อครับพี่น้องกันโคตรนี่ตะบักรุ่นใหญ่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยน้องช้างถอยจะกระเด็นใส่โอ้บักใหญ่ตะรุ่นใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นป่ะครับตัวบักใหญ่เลยตัวสุดยอดหมดแล้วครับอันนี้ย้อนกินได้ครับพี่น้องเนี่ยไม่ได้สาเบิดไม่ได้จับเบิดครับสาพ่อน้ำมันพ่อเห็นหลังปลาก็ได้สีสมควรเติบอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าย้อนจับเอาซื้อครับจับกินซื้อครับพี่น้อง
โอ้ผลงานเกี่ยวกับผลงานย้อนปลา ปลาไหน เยี่ยมเลยครับ ป พี่น้ ลา อง ไหน ปลาคอกันไม่หลายเติบนะครับ อันนี้ โอ้ เอง มู อันนี้แผนกย่างปลาไปรอดนะครับ พี่น้องแผนกของครัวมากินย่างปลานำกันเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องผมสวัสดีครับ